นะครับทุกคนแต่เดือนหน้าจะมาแล้วนะวันเสาร์นะครับวันเสาร์ที่เราตกไว้นะครับไม่เป็นไรคือไซเลนท็อปสู้กับจระเข้ซึ่งเป็นไซเลนท็อปแบบแพ้นะครับผมบอกเลยว่าไซเลนท็อปชนะเลยชิบไปนะครูโดนเพื่อนตืบเนี่ยวันจันทร์ไปบอกเพื่อนใหม่โอเคนะครับเอาใหม่เข้าสู่เรื่องคืออินเทอร์เน็ตอาจจะช้าเพราะว่าไม่รู้เป็นอะไรอินเทอร์เน็ตช้านะครับฟังเสียงนะครับถ้าฟังเสียงช่วงแรกเสียงอาจจะไปไม่ทันนะเพราะว่าอินเทอร์เน็ตช้านั่นแหละแล้วคืออะไรวะแล้วคือเสียงมันไปก่อนคลิปวิดีโอไปที่หลังซึ่งตอนเสียงที่ผมอ่านนะทุกคนอาจจะต้องปิดเสียงนะผมปิดเปิดตอนท้ายที่เลตเตอร์สู้กับเตลสีฟ้านะผมไม่รู้ชื่อ